ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ EP พิเศษ X The Shock ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับยมกับยศ2 เพื่อนรักที่โตมาด้วยกันในชุมชนเล็กๆกลางเมืองใหญ่ทั้งสองมีอาชีพขับรถแท็กซี่วันไหนที่เลิกจากการขับรถก็จะพากันมานั่งดื่มเป็นประจำทุกวันไม่เป็นบ้านของยมก็เป็นบ้านของยศสลับสับเปลี่ยนกันไปมาเพราะบ้านของทั้งสองอยู่ในชุมชนเดียวกันบางทีก็มีเพื่อนขับแท็กซี่มาร่วมวงด้วยเฮ้ยไอ้ยศเหล้ามันอันตรายต่อสุขภาพมึงกินทุกวันมึงไม่กลัวตายหรือไงวะถ้ากูตายมึงก็ตายด้วยกันนั่นแหละวะอีกอย่างกินเมาก็เข้าบ้านนอนตื่นเช้าก็ไปทำงานไม่ได้ไปเกะกะล่าลานสร้างความเดือดร้อนให้ใครถึงทั้งสองจะกินกันแต่พอเมาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่ว่าพวกเขาก็กินกันแทบทุกวันจนภรรยาของพวกเขาทั้ง2 คนก็พากันอดห่วงเรื่องสุขภาพไม่ได้นี่พวกพี่กินกันแทบทุกวันไม่เบื่อกันบ้างหรือไงกินอยู่บ้านมันก็ดีอยู่หรอกแต่สักวันสุขภาพมันก็จะพังเอานะพี่ยงก็เหมือนกันห่างกันสักอาทิตย์บ้างจะได้ไหมเนี่ยถึงพวกเขาจะถูกเตือนจากผู้เป็นภรรยาแต่ก็ห่างหายจากกันได้ไม่ถึงอาทิตย์ไม่กี่วันก็จะกลับมาตั้งวงกันใหม่จนผู้เป็นภรรยาของทั้งสองเริ่มที่จะเบื่อหน่ายกับเรื่องนี้แล้วกระทั่งเวลาล่วงเลยไปเป็นปีสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นท้องของยศนั้นนับวันก็ยิ่งโตขึ้นจนน่ากลัวส่วนเนื้อตัวและดวงตาก็เหลืองซีดเมื่อยมได้มาเยี่ยมยศก็ถลกเสื้อขึ้นเผยให้เห็นท้องที่ปูดบวมรวมถึงเส้นเลือดสีเขียวที่ขึ้นมาเต็มหน้าท้องมันไม่ธรรมดาแล้วไอ้ยศเอ็งรีบให้เมียพาไปตรวจเลยนะช่วงนี้ก็งดเหล้าบ้างพอเอ็งหายแล้วค่อยกลับมากินด้วยกันใหม่ในวันถัดมายศก็ได้หยุดงานและไปตรวจโรคที่ตนเองกำลังเป็นอยู่เมื่อทุกอย่างเสร็จสับกลับมาถึงบ้านเขาก็รีบส่งข่าวให้ญาติและเพื่อนได้รับรู้ว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่คืออาการท้องมารของโรคตับระยะสุดท้ายเมื่อเวลาล่วงเลยมาเป็นเดือนยศที่ทราบว่าตัวเองป่วยหนักถึงจะดูแลสุขภาพดีเพียงใดแต่จิตใจของเขาก็ไม่สู้ดีนักนับวันอาการของเขาก็ยิ่งทรุดหนักลงเรื่อยๆส่วนยมเพื่อนรักถึงพวกเขาจะไม่ได้ดื่มเหล้าด้วยกันอีกต่อไปแต่ยมก็ไปมาหาสู่ซื้อของมาเยี่ยมเยือนอยู่เป็นประจำจนกระทั่งในช่วงบ่ายของวันหนึ่งในขณะที่ยมวิ่งรถส่งลูกค้าอยู่นั้นก็มีสายของแมวภรรยาของยศได้โทรเข้ามาหาฮัลโหลพี่ยมถ้าว่างๆก็อยากให้มาดูพี่ยศหน่อยนะอาการแกแย่มากเลยแมวได้พามาโรงพยาบาลตั้งแต่กลางดึกแล้วเอ้าเป็นอะไรมากไหมเดี๋ยวส่งลูกค้าเสร็จพี่จะรีบเข้าไปเลยตอนนี้พี่ขับรถอยู่พอตกเย็นในขณะที่ยมกำลังตีรถกลับเพื่อจะไปหาเพื่อนก็มีข้อความหนึ่งเด้งขึ้นมาที่หน้าจอมือถือของเขาข้อความนั้นคือสติกเกอร์รูปร้องไห้ที่ถูกส่งมาจากยศเพื่อนรักยมที่เห็นแบบนั้นก็รีบยกมือถือขึ้นโทรหายศในทันทีเฮ้ยไอ้ยศเอ็งเป็นอะไรวะส่งมาแบบนี้ข้าใจหายนะเว้ยเอ็งอยู่ตึกไหนวะข้ากำลังจะไปเยี่ยมเนี่ยเอ็งจะไปโรงพยาบาลทำไมวะข้ากลับมาบ้านแล้วเนี่ยมาเข้ามาบ้านข้าเลยพอมาถึงบ้านของยศก็เป็นเวลาเกือบทุ่มหนึ่งแล้วยมที่เห็นประตูบ้านเปิดแง้มไว้ก็ได้เดินเข้าไปตะโกนร้องเรียกเพื่อนแต่ก็ไม่มีใครตอบรับในระหว่างที่เขากำลังจะหันหลังกลับ ก็มีร่างเงาสีดำ
ฝ่าความมืดออกมาจากในบ้านปรากฏว่านั่นคือยศที่หน้าตาซูบผอมท้องมันที่เคยใหญ่จนน่ากลัวตอนนี้กลับกลายเป็นปกติยศเดินถือขวดเหล้าพร้อมกับถังน้ำแข็งมาวางไว้กลางโต๊ะหน้าบ้านที่พวกเขาเคยดื่มกินกันเป็นประจำเอ็งอยู่ได้ยังไงวะมืดๆแบบนี้กลางค่ำกลางคืนทำไมไม่เปิดไฟวะยศเอาแต่นิ่งเงียบไม่ตอบคำถามสักพักเขาก็เอ่ยปากพูดขึ้นข้าหิวข้าววะหวานเอ็งเดินเข้าไปเอาข้าวให้หน่อยสิวะยมมีคำถามมากมายอยู่ในใจถึงร่างกายของยศที่เปลี่ยนไปพร้อมกับสีหน้าท่าทางที่เย็นชาแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะถามอะไรมากคิดว่าเพื่อนเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาคงจะมีอาการเหนื่อยล้าเขารีบลุกไปเปิดไฟในบ้านพร้อมเอากับข้าวในครัวที่ถูกจัดเตรียมไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมีทั้งอาหารคาวหวานและผลไม้หลากชนิดเมื่อยมวางถาดข้าวลงยศก็รีบก้มลงกินอย่างหิวโหยเหมือนไม่ได้กินอะไรมาหลายวันหลังจากที่ยศกินข้าวจนหมดเกลี้ยงทั้งถาดทั้งคู่ก็นั่งกินเหล้ากันต่อด้วยบรรยากาศที่เงียบสงัดอยู่ๆไฟทุกดวงภายในบ้านก็ดับลงทำเอายมตกใจเป็นอย่างมากท่ามกลางความเงียบเชียบทันใดนั้นเองก็มีรถยนต์คันหนึ่งวิ่งเข้ามาจอดที่หน้าบ้านของยศเมื่อคนขับรถเดินลงมาก็พบว่าเป็นแมวเมียของยศและลูกของเขาอ้าวพี่ยมมานั่งทำอะไรมืดๆหน้าบ้านคนเดียวเนี่ยทำไมไม่ไปที่งานไม่มืดหรอกไฟมันเพิ่งดับเฉยๆว่าแต่เองไปงานศพใครมาพากันใส่ชุดดำหมดนั่งกินเหล้าอยู่กับไอ้ยศมันไม่เห็นบอกพี่เลยแมวที่ได้ยินดังนั้นก็มีสีหน้าท่าทางตกใจมันไม่ใช่แล้วพี่ยศแกเสียไปตั้งแต่บ่าย 3แล้วตอนนี้ศพจัดงานอยู่ที่วัดจ้ะยมที่ได้ยินแบบนั้นก็แทบจะเป็นลมไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ยินเขารีบยกโทรศัพท์ขึ้นมามองหาสายที่ตัวเองโทรหายศก่อนที่จะเข้ามาที่บ้านแต่ก็ไม่มีประวัติการโทรเมื่อมองไปที่ข้าวปลาอาหารที่ยศกินจนหมดเกลี้ยงคราวนี้มันกลับมีอยู่เต็มถาดอย่างเดิมยมได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้แมวฟังด้วยน้ำเสียงที่สั่นคลอนนี่มันของที่ฉันปักธูปให้พี่ยศนะพี่ไม่เห็นธูปที่ปักอยู่หรอเมื่อยมมองไปที่อาหารอีกครั้งเขาก็พบว่ามีธูปปักอยู่จริงๆเขามั่นใจแล้วว่าที่นั่งกินเหล้าอยู่กับเขามาตลอดนั้นไม่ใช่คนยมรีบเดินออกจากบ้านไปขึ้นรถด้วยความมึนงงระหว่างที่กำลังจะออกรถไปนานจู่ๆก็มีเสียงเคาะกระจกดังขึ้นผีไอ้ยศได้มาปรากฏตัวอยู่ข้างกระจกสองเพื่อนรักจ้องตากันห่างเพียงคืบเดียวยังดีที่มีกระจกของรถกั้นอยู่ยังกินเหล้าด้วยกันไม่หมดเลยไว้เองค่อยกลับมากินกับข้าใหม่นะยมได้แต่พยักหน้าด้วยความหวาดกลัวก่อนที่เขาจะรีบเร่งเครื่องรถออกไปในทันทีหลังจากเสร็จสิ้นงานศพของยศตกเย็นของวันนั้นยมก็ได้ไปที่บ้านของยศและได้ให้แมวนำเหล้าขวดที่เหลือจากวันนั้นออกมาให้เขานั่งลงที่โต๊ะหน้าบ้านของยศสักพักก็มีเงาชายสีดำเดินดุมๆออกมาจากในบ้านผีไอ้ยศเพื่อนรักได้มาทวงคำสัญญาที่ให้ไว้ในวันนั้นผีไอ้ยศนั่งลงบนโต๊ะที่เดิมเหมือนครั้งที่ยังเคยมีชีวิตด้วยความหวาดกลัวยมจึงรีบเทและกระดกกินอย่างเร็วเพื่อให้มันหมดขวดไปเสียทีเมื่อเหล้าหมดขวดยศก็ได้ยื่นมือมาตบที่ไหล่ของยมหนึ่งทีก่อนจะเอ่ยปากพูดขึ้นขอบใจเองมากนะเว้ยไอ้เพื่อนรัก
พูดจบยศก็เดินไปที่ประตูหน้าบ้านพร้อมโบกมือลาลูกและภรรยาก่อนที่ร่างของเขาจะสลายหายไปนับตั้งแต่วันนั้นยมที่เป็นคนชอบดื่มเหล้าไม่แพ้กันกับยศเขาก็ได้เลิกกินเหล้าตลอดชีวิตเพราะถึงเหล้าเบียร์ที่เขาซื้อจะมาจากเงินที่สุจริตและไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่สิ่งของพวกนั้นก็ไม่วายที่จะทำร้ายสุขภาพของเขาเองก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องกูกินคนเดียวไม่หมดหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ